หนอนไม่มีแมวหนีหมดไอ้เหี้ยหลานกูมีความงุ้งงิ้งกับแมวไล่ตามแมวหลานกูมีความงุ้งงิ้งแล้วย่อขาเดินด้วยนะย่อเพื่อพอดอย่าตีแมวพอดนอยก่อน